คำถามแรกก่อนพี่บวงที่เขาชอบถามกันพี่บวงคิดว่าเอเลี่ยนมีจริงไหมเอเลี่ยนเนี่ยต้องนิยามคำว่าเอเลี่ยนก่อนอะไรถึงจะเข้าข่ายว่าเอเลี่ยนถ้าสมมุติว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆบนต่างดาวอันนี้นับเป็นเอเลี่ยนไหมหรือว่าแม่งก็ยังไม่นับเป็นเอเลี่ยนแม่งต้องแบบทรงภูมิปัญญาแบบเราอ่ะแม่งแบบท่องอวกาศได้อะไรแบบคือเนี้ยตามคอนเซปต์ของนักวิทยาศาสตร์ที่เขาพยายามอธิบายนะส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่าถ้ามันมีสิ่งมีชีวิตที่มันจะมาแวะโลกได้คือปัจจุบันเนี่ยนอกจากที่คนมันจะพยายามบอกว่ามันมีหลักฐานว่าเห็นผีมีใครแบบเห็นผีหรือมีเหตุการณ์ผีอะไรพวกเนี้ยแล้วมันก็จะมีคนอีกจำนวนมากที่บอกว่าเขามีหลักฐานเลยเขาเคยเห็นเอเลี่ยนเขาเคยเห็นดาวเขาเคยเห็นยานแม่งมาบินอยู่แถวเขานู้นเมืองนี้อะไรเงี้ยแล้วในเรื่องของเอเลี่ยนหรือ UFO มีเยอะทุกประเทศเลยนะยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยเมืองไทยก็ยังมีคุยกันเยอะอยู่พอสมควรแต่ในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เมืองนอกเนี่ยเขามองว่าสิ่งมีชีวิตที่ล้ำขนาดนั้นแล้วจะมาแวะเวียนเที่ยวบนโลกเราได้เนี่ยจะต้องเป็น civilization type 3 เท่านั้นต้องเป็น type 2นี่ยังไม่ไหว type 2ยังมาไม่ไหวเพราะว่าจากการสำรวจของนักวิทยาศาสตร์เขาพยายามจะใช้กล้องส่องทางไกลหรือพยายามจะมองหาสิ่งมีชีวิตในดาวที่อยู่ใกล้เราที่สุดแล้วอะเอาว่าแบบหลายพันล้านปีแสงอะก็ยังไม่เจอนั่นหมายความว่าถ้ามันจะมีสิ่งมีชีวิตใดมันมาเยี่ยมโลกเราได้นะมันจะต้องเป็น type 3 เท่านั้นก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถใช้พลังงานจากจักรวาลหรือใช้พลังงานจากหลุมดำได้แม่งต้องเป็นเลเวลนั้นเพราะนั้นในนิยามที่ผมจะถามคุณเนี่ยเป็นนิยามว่าเอาว่าทั้งหมดอะที่มึงเห็นไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกหรือเมืองไทยที่เขาบอกว่าเห็น UFO เห็นมีเอเลี่ยนอะไรมาอยู่ในโลกเราเนี่ยเอาสเกลนี้ก่อนเอานิยามนี้ก่อนมีจริงไหมกูว่าไม่มีนะกูว่าณปัจจุบันน่ะไม่มีหลักฐานชัดเจนไม่น่ามีถ้าถามกูก็ไม่น่ามีแต่ถ้าเป็นสเกลว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกแล้วอยู่อาจจะอยู่ดาวอื่นและอาจจะแบบโง่เหมือนเราหรือโง่กว่าเราหรือเป็นสิ่งมีชีวิตสัตว์เซลล์เดียวพี่บุ๋งมองว่าคิดว่ามีสิ่งมีชีวิตสัตว์เซลล์เดียวคิดว่ามีแน่ๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือมันน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือกูจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นคลิปของช่องเคิร์ทคูซาหรือคลิปของช่องอะไรก็สักอย่างหนึ่งอ่ะเกี่ยวกับอัปเดตวิทยาศาสตร์อ่ะเมื่อไม่นานมาเนี้ยประมาณสักเดือน2 เดือนก่อนเนี่ยเขาทำคลิปแนวว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเจาะลงไปใช้คำว่าจะเจาะลงไปแกนโลกมันก็ไม่ถูกเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยหลุมที่เจาะลงไปได้โดยมนุษย์ที่แม่งลึกที่สุดเนี่ยแม่งนับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากเปลือกโลกไปจนถึงแกนกลางโลกเนี่ยแม่งน้อยมากยังอยู่ผิวๆอยู่เลยแต่เอาว่าใช่ยังอยู่ผิวๆอยู่เลยแต่ว่าแค่ไอ้ผิวเนี่ยเราเจาะลงไปเนี่ยเราก็จะไปถึงจุดที่มันเริ่มเป็นเขาเรียกว่าจุดที่อุณหภูมิมันสูงมากแล้วแรงดันมันก็เยอะมากๆแล้วคือเรียกว่าโดยความเข้าใจของมนุษย์เนี่ยสิ่งมีชีวิตแม่งไม่สามารถอยู่ได้แล้วแต่มันเพิ่งมีการค้นพบว่าใต้โลกอ่ะที่จุดที่มันมีความดันที่สูงมากๆอ่ะที่ความดันแม่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลที่แม่งลึกมากๆแล้วก็อุณหภูมิสูงมากๆอ่ะแม่งก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่แม่งยังมีพวกหนอนมีพวกตัวที่เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหรือเป็นสิ่งมีชีวิตแบบหลายๆเซลล์ตัวเล็กๆอยู่ใต้โลกเราเนี่ยอยู่ในลาวาเพราะฉะนั้นเนี่ยใช่คือเขานักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบเพราะฉะนั้นเนี่ยกูรู้สึกว่าอย่างน้อยๆมันทำให้ความเข้าใจของมนุษย์ที่ว่าเลนจ์ของการที่สิ่งมีชีวิตมันจะอาศัยอยู่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่บนโลกมันไม่ใช่แค่ว่าอากาศแม่งต้องแบบเย็นสบายหรือมากหน่อยหรือน้อยหน่อยหรือว่ามึงต้องมีแบบแรงกดอากาศที่มันไม่เยอะเท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้คือมันเป็นความเข้าใจที่มันอาจจะผิดหรืออาจจะแคบไปหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมึงลองนึกภาพว่าไอ้พวกดาวต่างๆเนี่ยพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นจุลินทรีย์ที่เป็นสัตว์เซลล์เดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ตามเปลือกโลกตามเปลือกของดาวต่างๆแต่ว่ามันก็อยู่แบบตรงแกนอะไรแบบนี้แหละกูว่ามันมีความเป็นไปได้นะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสเกลเดียวกับเราอะถ้าเป็นสเกลเดียวกับเราเหรอหรืออาจจะฉลาดกว่าเราแต่เป็นแค่ type 2คือเอาเป็นว่านอกโลกแล้วเจริญแล้วด้วยกูว่ามีอันนั้นน่ะกูว่ามีแต่มันอาจจะอยู่ห่างออกไปมากๆจนแบบเขาก็ไม่สามารถติดต่อมาหาเราได้
อย่าว่าแต่แบบเดินทางมาหาเลยแต่ติดต่อมาหาไอ้ที่แบบที่เราทำอ่ะแบบที่มนุษย์ทำแบบว่าส่งอะไรออกไปนอกอวกาศอ่ะส่งแบบเขาใช้คำว่าอะไรนะส่งคลื่นความถี่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยกูว่ามันมีเว้ยแต่มันอยู่ห่างไกลกันมากๆเพราะจักรวาลเรามันกว้างมากๆนึกออกใช่ไหมจนมันไม่สามารถจะส่งไปถึงกันได้อ่ะเอาว่าไอ้กาแล็กซี่ที่มันอยู่ใกล้เราที่สุดอะแม่งกี่ล้านปีแสงอ่ะเป็นล้านปีแสงบอกว่ากูจำไม่ได้แล้วหรือหลายปีแสงอ่ะเยอะ คือมันก็มันไม่สามารถส่งถึงกันได้หรอกกูรู้สึกนะอืมคือถ้าถามผมนะก็ผมก็คิดค่อนข้างคล้ายๆกับพี่โบนะผมคิดว่าในแง่ที่ว่าปัจจุบันนี่พยายามหลายคนพยายามบอกว่าตัวเองมีหลักฐานเลยเคยเห็น UFO มีการติดต่อสื่อสารกับ UFO ได้ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วคือผมไม่ใช่คนฉลาดแล้วผมก็ไม่มีหลักฐานอะไรแต่เท่าที่ไปติดตามนักดาราศาสตร์หรือนักฟิสิกส์หลายๆท่านที่เขากำลังหาเรื่องนี้โดยเฉพาะหรือทั้งทางอีลอนมัสก์เองนีลเดกราสไทสันไบรอันคอกซ์ก็ออกมายืนยันว่าบนหลักฐานทั้งหมดที่เรามีบนโลกไว้เนี่ยยังไม่มีหลักฐานไหนเชื่อได้ว่าเราได้รับการเยี่ยมจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกแล้วสักหนึ่งหลักฐานเลยคล้ายๆเรื่องผีอะพี่ในมุมของ UFO ที่มาบนโลกนะทีนี้ในสเกลของสิ่งมีชีวิตเล็กๆอันนี้ก็การันตีว่ามีแน่นอนเพราะว่าในที่ผมไปเจอข้อมูลก็น่าจะเป็นเรื่องของเขาพบว่าอุกกาบาตที่เคยตกมาบนโลกต่างๆหลายๆลูกเนี่ยข้างในมีสิ่งมีชีวิตและเป็นทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าหนึ่งในคำถามที่ยังไม่สามารถมีใครตอบได้และนักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันอยู่ที่เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคือเรื่องว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเซลล์แรกที่เกิดบนโลกใบนี้มาจากไหนไม่รู้แม่งมาได้ยังไงถ้าคุณหลุดกรอบออกมาจากศาสนาคุณไม่เชื่อคุณไม่ได้มองว่าพระเจ้าสร้างโลกสร้างมนุษย์สร้างลิงสร้างอะไรขึ้นมานะในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เขายังหาคำตอบไม่ได้ว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์แรกมันสร้างขึ้นมาได้ยังไงวะถ้าเกิดว่ามึงนึกจินตนาการว่าบนโลกอันนี้แม่งมีแต่หินไม่เป็นเหมือนดาวอังคารแม่งแล้วยังไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยการที่มึงมีแค่น้ำและมีแค่หินเนี่ยสิ่งมีชีวิตเซลล์แรกก่อนที่จะเป็นตัวตั้งต้นให้มันเกิดการพัฒนาเนี่ยมันจะมาจากไหนได้บ้างวะมันก็มีทฤษฎีมากมายแล้วหนึ่งในทฤษฎีนั้นก็คือสิ่งมีชีวิตแรกเนี่ยมันมาพร้อมอุกกาบาตนอกโลกเป็นสารตั้งต้นอันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์เขามองกันว่าเป็นไปได้แต่ถามว่าคำตอบมันมีแน่ชัดอย่างว่าสิ่งมีชีวิตอันแรกมาจากไหนยังไม่มีใครรู้ยังเป็นการถกเถียงยังเป็นคำถามที่คนก็ยังเถียงกันอยู่มากกูรู้สึกว่าอันนี้คือกูตินฟอยเทอรี่เลยนะกูคิดเอาเองนะไม่ได้อ้างอิงจากอะไรแต่กูรู้สึกว่าจริงๆคนเราอาจจะใช้คำว่า overestimate คนเราอาจจะประเมินผิดพลาดไปอาจจะประเมินไปว่าการที่แม่งจะเกิดสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบนจักรวาลเนี่ยแม่งยากมากๆแต่กูว่าจริงๆเราประเมินมันยากแล้วก็หลุดกรอบไปเยอะจริงๆมันอาจจะเกิดได้ง่ายก็ได้ยังไงจริงๆมันอาจจะแบบว่าเกิดแม่งทุกที่อาจจะมีอยู่ทุกที่ถ้าเราพูดถึงในสเกลของจักรวาลคือคำว่าทุกที่ในสเกลของจักรวาลมันก็ไม่ได้ทุกที่แบบว่าไอ้เหี้ยโลกก็มีดาวอังคารก็มีอะไรหรอกแต่มันก็คือมึงเข้าใจไหมว่ามันมีโอกาสเกิดได้พอสมควรมันหมายความว่ามันไม่สำคัญเลยว่าไอ้สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่แม่งมาอยู่บนโลกตัวแรกเนี่ยแม่งเกิดบนโลกหรือแม่งมาจากอุกกาบาตเพราะว่าถ้ามันเกิดได้ทุกที่คือไม่ว่ามันไม่ได้เป็นคำถามว่ามันจะเกิดขึ้นบนโลกไหมแต่คำถามมันคือมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มากกว่านึกออกใช่ปะยังตามไม่ทันผมยังงงว่าสมมุติว่ามึงเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมเงี้ยเล็กๆแล้วในเนี้ยไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยแล้วแม่งสามารถแม่งมีโอกาสที่มันจะเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ถ้ามันมีองค์ประกอบที่ครบครันเพราะว่าสิ่งมีชีวิตมันก็คือการเรียงตัวกันของอะตอมจนมันเรียงกันขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิตมันต้องเรียงมาเป็น RNA มันต้องเรียงขึ้นมาไปให้มันเป็น DNA คือจากที่มึงเป็นแค่คาร์บอนเป็นแค่โมเลกุลของคาร์บอนที่ไม่ได้มีชีวิตอะไรแล้วมึงจะมาเรียงตัวกันยังไงให้มันกลายเป็น DNA แล้วเกิดเนื้อเยื่อเกิดการทำงานที่มันเป็นเหมือนระบบคอมพิวเตอร์มันเหมือนกับว่ามึงมีหินมึงมีเหล็กอะไรเงี้ยแล้วมึงจะทำให้มันมีคอมพิวเตอร์ขึ้นมาอันนึงมันจะต้องมาชนกันยังไงให้มันกลายเป็นคอมพิวเตอร์มึงเข้าใจไหมเพราะว่าสิ่งมีชีวิต
มันสามารถมีปฏิกิริยาของมันเองได้มันมีการตอบสนองมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตไงมันยากอ่ะในมุมมองที่กูมองก็คือ การที่มึงไม่มีตัวตั้งต้นจากปัจจัยภายนอกเลยแล้วมึงจะมีสิ่งมีชีวิตแรกโผล่ขึ้นมา มันจะต้องเรียงตัวกันยังไงวะคือกูกำลังจะบอกว่ามึงอาจจะประเมินว่ามันเกิดขึ้นได้ยากแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายมันอาจจะไม่ยากขนาดนั้น ซึ่งอันเนี้ยคือกูก็ตีต่างขึ้นมากูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าซึ่งกูว่ามันเป็นทฤษฎีหนึ่งที่มันก็น่าจะมีคนคิดอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเรายังไม่สามารถหาคำตอบได้เท่านั้นเองว่ามันเกิดขึ้นได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเพราะอะไรอะไรแบบเนี้ยส่วนในเรื่องของสิ่งที่น่าสนใจอีกที่ยังเป็นคำถามที่คนถามเยอะก็คือเรื่องของการเดินทางข้ามเวลา time travel หรือมิติคู่ขนานโลกคู่ขนาน parallel universe หรือ multiverse เนี่ยมันเป็นแค่คอนเซปต์ในหนังในไซไฟแล้วในความเป็นจริงเนี่ยมันมีภาพประมาณไหนอันนี้ก็เป็นคำถามที่พอผมได้รับคำถามมายิ่งปวดหัวเหมือนกันกูพยายามจะทำความเข้าใจกับเรื่องนี้มานานเหมือนกันนะแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองได้คำตอบที่แน่ชัดมากน้อยแค่ไหนแต่คิดว่ามันพอน่าจะคุยกันได้แต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องนี้ผมคิดว่ามันน่าจะคุยไปถึงประเด็นเรื่องของคือทุกวันนี้เนี่ยถ้าถามว่าผมอยากจะเชิญชวนคนทางบ้านนะหรือคนที่ฟังนะคุณเลิกเอาเวลาไปสนใจเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติเรื่องผีเรื่องเทวดาผมบอกแค่ว่าสิ่งที่มันดูน่าจะเป็นอะไรที่มีเวทมนต์ที่สุดแล้วนะสำหรับผมสำหรับคนที่ไม่เชื่อเวทมนต์นะแต่สิ่งที่มันดูเวทมนต์ที่สุดแล้วมันคือหลุมดำเว้ยไอคำว่า black hole เนี่ยไม่เป็นอะไรที่เชื่อมันวิเศษมากสำหรับใครที่ไม่เข้าใจคอนเซปต์ black hole นะผมคิดว่าลองฟังคร่าวๆก็ได้ว่ามันประมาณไหนพี่โบมีความรู้เรื่อง black hole ไหมพี่โบเคยสตั๊ดดี้เรื่อง black hole ไหมก็เคยดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาบ้างนะคือไอความว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันทำงานยังไงมันมีประเภทอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยวันนี้เราจะมาแชร์กันว่าคนGen Y อายุ34ปีและเป็นเด็กไทยที่เรียนสายการเงินมาเนี่ยเรามีความรู้หรือความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องหัวข้อยากๆอย่าง Black Hole ขนาดไหนพี่บวงตอนเราอยู่ม.ปลายเนี่ยเราก็มีเรียนดาราศาสตร์มึงมีเรียนดาราศาสตร์ไหมมีคือนิดๆหน่อยๆคือกูในวัย20เนี่ยความเข้าใจของกูเกี่ยวกับอวกาศเนี่ยถือว่าแย่มากคือกูมันก็เป็นศูนย์นะกูค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตัวเองนะว่าอย่างตอนที่กูอายุประมาณ20หรือตอนเรียนมหาลัยเนี่ยกูยังไม่เข้าใจระบบสุริยะอย่างที่มันเป็นเลยนะกูยังคิดภาพอยู่ว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางนิ่งๆแล้วก็มีไอ้โลกเรามีดาวอังคารเนปจูนพลูโตเนี่ยแม่งวิ่งวนคือเอาง่ายๆว่าความรู้ของเราเนี่ยเรายังจำกันอยู่เลยว่าพลูโตเนี่ยเป็นดาวดวงที่9เป็นดาวเคราะห์ดวงที่9แต่จริงๆก็คือเขาตัดพลูโตออกจากการเป็นดาวเคราะห์มานานแล้วมันเหลืออยู่แค่8ดาวซึ่งความรู้เนี่ยเขาพิสูจน์กันตั้งนานแล้วแต่ความรู้กูตอนเรียนดาราศาสตร์ในโรงเรียนกูยังเข้าใจว่ามันเป็น9อยู่ซึ่งในความเป็นจริงเขาตัดเหลือ8แล้วความรู้ของกูคือกูคิดว่าระบบสุริยะเราไอ้แม่งเป็นที่สุดแล้วก็คือมีไอ้ดาวเรา8อันแล้วดวงอาทิตย์ก็อยู่ตรงกลางเท่ๆแล้วกูต้องอายุประมาณสักกูจำไม่ได้ประมาณ28กูถึงจะมาเข้าใจว่าจริงๆแล้วดวงอาทิตย์มันไม่ได้อยู่ตรงกลางเฉยๆแล้วก็มีดาววนรอบๆแต่ดวงอาทิตย์มันก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆดวงอาทิตย์แม่งก็หมุนเหมือนกันตัวมันก็หมุนแล้วตัวแม่งก็พุ่งเป็นเหมือนกระสุนวิ่งไปแล้วตัวเราก็เหมือนกับอันนี้เป็นดวงอาทิตย์มาแล้วพวกนี้ก็วิ่งวนอยู่ข้างๆแล้วการที่ไอ้ดวงอาทิตย์นี้แม่งวิ่งก็คือมันก็พยายามโคจรรอบกาแล็กซี่หลุมซึ่งตรงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราหรือมิลกี้เขาเรียกอะไรวะมิลกี้เวย์ใช่ไหมไอ้กาแล็กซี่ที่เราอยู่เนี่ยทางช้างเผือกเนี่ยตรงกลางก็คือมีหลุมดำยักษ์อยู่อันนึงแล้วการที่ไอ้ดวงอาทิตย์ของเราจะเดินทางครบ1รอบมาจุดที่เดิมพี่บวงรู้ว่าแม่งใช้เวลานานเท่าไหร่อันนี้กูจำไม่ได้ฮะประมาณ230ล้านปีแล้วการคำนวณของนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าดวงอาทิตย์เราแม่งวิ่งมาแล้ว18รอบจากตามอายุของดวงอาทิตย์เนี่ยพอมึงเห็นภาพนี้ปุ๊บนะ
แล้วมึงมาเปรียบเทียบกับคอนเซปต์ของศาสนาแบบ พระเจ้าสร้างโลกอะไรเงี้ยคือแบบเหี้ยพอมึงเห็นภาพใหญ่ของอวกาศแล้วมันยิ่งใหญ่มากนะเว้ยแล้วมันทำให้เรายิ่งเล็กไปเลยคำถามอย่างเช่น ถ้าพระเจ้าสร้างโลกแล้วพระเจ้าสร้างดวงอาทิตย์แล้วสร้างจักรวาลนี้ด้วยไหมหรือสร้างแค่โลกแล้วดาวอื่นใครสร้าง อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดคำถามในตัวกูเกิดขึ้นมา คือความคิดความเข้าใจของกูในเรื่องของดาราศาสตร์ตอนม.ปลายหรือมหาลัยแม่งเศร้ามาก คือตอนนั้นกูยังเข้าใจว่าแรงโน้มถ่วงคือใช้กฎของนิวตันก็คือมีวัตถุ2 อันดึงดูดกัน แต่ว่าสิ่งที่มันถูกพิสูจว่ามันไม่ถูกต้องซะทีเดียวแต่มันมีการอัปเกรดมากกว่าทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมไอน์สไตน์ถึงดังคือตอนในเด็กกูเคยได้ยินว่าไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ดังระดับโลกแต่กูก็ไม่รู้ว่ามันดังจากเรื่องอะไรแต่พอมาเข้าใจเรื่องของไอหลุมดำก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อไอน์สไตน์มันโหดมาตั้งนานแล้วเพราะว่าการคิดค้นequation สมการของ general relativity ความสัมพันธ์สัมพัทธภาพใช่ไหมภาษาไทยเขาใช้คำว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพมันมีสัมพันธภาพกับสัมพัทธภาพมี2 อันมันมี2 อันสัมพันธ์กับสัมพัทธ์ต่างกันยังไงกูจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนเป็นอันไหนอันนี้ต้องพูดตามตัวว่ากูจำไม่ได้เอาเป็นว่าคอนเซปต์คือถ้าให้อธิบายง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคนที่เลเวลเดียวกับผมแต่ว่าไม่ได้ดูเรื่องนี้นะคือเราเข้าใจว่ามันทุกอย่างมันมีโลกใบเรามันมี3 มิติใช่ไหมมีตั้งยาวอะไรแนวแกนสูงแกนนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เขาแอดมิติที่4เข้ามาซึ่งเป็นมิติแห่งเวลาเขาสามารถพิสูจได้ในทางคณิตศาสตร์แล้วก็เป็นที่ยอมรับแล้วและสิ่งที่ทำให้ไอน์สไตน์ดังเพราะว่าสมการสัมพัทธภาพของเขาเนี่ยมันเขาเรียกว่าพอจะอธิบายการมีอยู่ของหลุมดำได้ซึ่งหลุมดำทฤษฎีของหลุมดำเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งในปีประมาณ 1780 ชื่อว่าจอห์นมิเชลตอนนั้นยังเป็นแค่ไอเดียอยู่แต่ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยสมการตัวเลขก็ไม่มีและไอน์สไตน์เป็นคนแรกที่เขียนสมการขึ้นมาแล้วพิสูจให้ทุกคนว่าเฮ้ยหลุมดำคำนวณได้นะเว้ยแต่ว่าโลกเราแม่งก็เพิ่งจะแบบว่ามีกล้องเพื่อจะส่องเห็นหลุมดำจริงๆแม่งก็เมื่อไม่นานมานี้อีกใช่คือถ้าเกิดว่าให้สรุปไทม์ไลน์ของทฤษฎีหลุมดำนะมีคนพูดคนแรกจอห์นมิเชลเนี่ยคนอังกฤษพูดตอนปี 1783 แล้วไอน์สไตน์เนี่ยมาเขียนสมการนี้ในปี 1915 แล้วสตีเฟนฮอว์กิงก็ดังเหมือนกันสตีเฟนฮอว์กิงพี่บอกรู้จักใช่ไหมที่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วสตีเฟนฮอว์กิงในปี 1974 ก็ออกมาแอดข้อมูลเพิ่มเติมว่าหลุมดำมีการปลดปล่อยพลังงานแล้วหลุมดำมีการลดขนาดลงเรื่อยๆอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวแล้วปี 2017 ก็เป็นหลักฐานแรกที่มีคนสามารถใช้กล้องชนิดพิเศษถ่ายรูปแบล็คโฮลลูกแรกได้สำเร็จในปี 2017 แต่ว่าไม่ใช่แบล็คโฮลในกาแล็กซีเราเป็นอีกกาแล็กซีนึงแล้วในปี 2022 นั่นก็คือ2 ปีที่แล้วมีการถ่ายภาพแบล็คโฮลในกาแล็กซีเราได้ครั้งแรกอันนี้คือไทม์ไลน์ของเรื่องของแบล็คโฮลคร่าวๆซึ่งในความเข้าใจพี่บวงพี่บวงเข้าใจแบล็คโฮลว่ายังไงบ้างวะเรามาแลกเปลี่ยนกันแบบว่าดูว่ามีแต่ละคนคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือกูเคยพยายามจินตนาการโดยที่แบบว่าไม่ได้อ้างอิงจากหลักวิทยาศาสตร์ว่าแบล็คโฮลมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกูก็เดาว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ถึงจุดหนึ่งมันมีดาวดวงหนึ่งที่แม่งมีมวลเยอะมากๆจนมันใช้คำว่าดาวมันยุบเพราะว่ามวลมันเยอะเกินไปแล้วมันทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงที่เยอะเกินไปแล้วจนพอดาวมันยุบลงไปเนี่ยมันอัดเข้ามากันปุ๊บพอมันมีความหนาแน่นมากๆแรงโน้มถ่วงแม่งก็เยอะขึ้นไปอีกแม่งทวีคูณขึ้นไปอีกแล้วพอแรงโน้มถ่วงมันทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยรวมถึงการที่แบบว่ามันก็จะค่อยๆดูดสิ่งรอบๆเข้ามาอัดกันอยู่ตรงกลางเรื่อยๆจนถึงจุดนึงมันกลายเป็นจุดที่แม้แต่แสงมันก็โดนดูดเข้ามาแม้แต่แสงแม่งก็ไม่สามารถแบบว่าหนีออกไปจากแรงโน้มถ่วงของดาวดวงนี้ได้แล้วพอแสงมันอัดเข้ามาปุ๊บ
มันก็คือมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้รอบๆอ่ะมันไม่มีแสงเพราะว่าแสงมันถูกดูดเข้ามาอยู่ใจกลางแล้วอ่ะมันก็เลยเห็นว่ามึงเป็นพอมึงมองไปมึงก็เลยเห็นว่ามันเป็นดำๆก็คือกูเดาว่าจริงๆหลุมดำอ่ะแม่งก็คือดาวดวงหนึ่งแต่เป็นดาวที่มึงมองไม่เห็นมันเพราะว่าแสงมันส่องออกมาไม่ได้แสงมันโดนgravity well เหรอก็คือแรงโน้มถ่วงของดาวดวงนั้นนะมันดูดเข้าไปแต่ว่าทีเนี้ยอันนี้คือจินตนาการที่กูเคยจินตนาการว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ทีนี้พอมาลองศึกษาเนี่ยคือค้นพบว่าเขาบอกว่าแสงเนี่ยหรือไอโฟตอนเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักกันดิไม่มีมวลมันไม่มีมวลคือทีนี้พอมันไม่มีมวลกูก็เลยเกิดความสงสัยว่าถ้ามันไม่มีมวลมันจะถูกใช้คำว่าหลุมดำดูดด้วยแรงโน้มถ่วงของตัวหลุมดำได้ยังไงกูก็เกิดความสงสัยแต่ปรากฏว่ามันมีทฤษฎีที่มาอธิบายว่าจริงๆแล้วแรงโน้มถ่วงอ่ะที่ตะกี้มึงพูดอ่ะแรงโน้มถ่วงมันไม่ได้เป็นแรงที่มันดึงดูดเข้าหากันใช่แต่ว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันคือการ distort of space ก็คือมันเป็นการที่ object หนึ่งเนี่ยที่แม่งเข้ามาอยู่ในspace ของเราเนี่ยแม่งทำให้ใช้คำว่าอะไรวะทำให้อากาศของเราแม่งถูกดูดเข้าไปแล้วมันทำให้เส้นกูก็อาจจะอธิบายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่เป็นไรแต่อาจจะทำให้เส้นที่แม่งเคยเป็นเส้นตรงเนี่ยแม่งถูกแรงโน้มถ่วงดูดทำให้เส้นแม่งเป็นเส้นโค้งจนหลุมดำเนี่ยแม่ง distort space จง space รอบๆมันกลายเป็นวงกลมแล้วพอแสงมันเข้าไปในระยะแรงโน้มถ่วงของหลุมดำมันจะทำให้แสงมันวนรอบๆคือมันไม่ได้โดนแรงโน้มถ่วงดูดเข้าไปแต่ว่าแรงโน้มถ่วงมันโดนหลุมดำบิดจนมันไม่ได้กลายเป็นเส้นตรงที่แสงมันสามารถเดินทางเป็นเส้นตรงข้ามหลุมดำไปได้แล้วแต่พอมันเข้าไปอยู่ในแรงโน้มถ่วงของหลุมดำปุ๊บมันก็วนอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ออกมาไม่ได้พอมันออกมาไม่ได้ปุ๊บมันก็ทำให้เรามองไม่เห็นแสงจากหลุมดำก็เลยเกิดเป็นหลุมดำอันนี้คือที่กูคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้คืออะไรแบบนี้นะมันเป็นอะไรที่อธิบายยากมากพี่บวงเพราะมันเข้าใจยากแล้วเราไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะสมมุติว่าให้ผมสื่อสารกับคนที่ไม่มีความรู้ผมพยายามจะใช้คำให้มันง่ายให้มันสื่อสารกับคนที่ไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ได้เพราะนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะไปคุยคำถามเกี่ยวกับว่าการเดินทางข้ามเวลาหรืออีกยูนิเวอร์สนึงมันเป็นไปได้ไหมมันจำเป็นจะต้องคุยกันเรื่องหลุมดำเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นประตูเชื่อมถ้าคุณจะไปถึงเรื่องนั้นได้นะมันต้องเข้าใจเรื่องนี้กันในระดับหนึ่งก่อนทีนี้อย่างแรกที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าหลุมดำมันไม่ใช่หลุมอันเนี้ยพี่บวงกับผมน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วมันไม่ได้เป็นหลุมอย่างที่เราเข้าใจมันไม่ได้เป็นโฮเพราะว่าการตั้งชื่อมันเนี่ยมันใช่แต่ว่าตัวมันจริงๆมันไม่ใช่เวลามันมีดาวขนาดใหญ่ที่มวลมันเยอะๆแล้วมันเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์มันก็เกิดการเผาไหม้แล้วมาทำให้กระแสไฟฟ้าหรือประจุไฟฟ้าที่อยู่ข้างในดาวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมันมีการใช้พลังงานทีนี้พอมันเผาไหม้ไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยแล้วประจุไฟฟ้ามันเริ่มไม่คงที่แล้วมันไม่สามารถทนกับแรงโน้มถ่วงได้เมื่อประจุไฟฟ้ามันหายไปเกิดไอ้นิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยแรงโน้มถ่วงมันก็เลยเกิดการบีบอัดแต่มวลมันหายไปไหนไม่ได้มวลมันจะต้องอยู่แต่มันกลายเป็นว่าดาวขนาดใหญ่เนี่ยมันถูกบีบอัดลงมาเหลือพื้นที่เล็กๆแต่ว่าแรงโน้มถ่วงของมันยังเท่าเดิมคือตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยแรงโน้มถ่วงเกิดจากมวลยิ่งใหญ่แรงโน้มถ่วงยิ่งเยอะทีนี้พอเราบีบอัดมวลขนาดใหญ่ๆสมมติว่าเป็นดาวใหญ่กว่าพระอาทิตย์เนี่ยแต่มึงอัดให้แม่งมันเหลือแค่ไซส์เหลือเท่าแบบลูกเทนนิสอย่างเงี้ยแต่ว่าแรงโน้มถ่วงมันยังมหาศาลอยู่มันก็เลยเกิดการภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า collapse หรือเป็นการแบบว่าพังทลายคือมันดูดทุกอย่างเลยแล้วก็ไอบาเรียสีดำๆที่เราเห็นมันเป็นเหมือนแรงโน้มถ่วงที่มันสามารถดึงทุกๆอย่างที่อยู่ในอาณาบริเวณนี้ได้แต่ว่าตรงกลางมันเป็นแค่จุดเล็กๆที่เขาใช้คำว่า singularity น่าจะประมาณนี้ทีนี้ใช่ไอทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ยต้องการพิสูจน์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของแรงโน้มถ่วงและมวลและเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องของไอ้3อันเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจว่าในเชิงลึกเป็นยังไงแต่ว่า
มันพยายามจะอธิบายเรื่องพวกนี้ได้ ซึ่งมันก็มีความน่าสนใจอยู่ในระดับหนึ่งว่า ถ้าเราจะไปคุยเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาเนี่ย ประตูที่มันจะไปได้เนี่ย มันมีอยู่2ประเด็น ก็คือเรื่องของแรงโน้มถ่วงและความเร็ว พี่วงเคยฟังพวกนิวเดอะกราสไทสันเขาบอกไหมว่า ถ้าเราเดินทางอยู่ในความเร็วที่เร็วเท่ากับแสงอ่ะ แสง เป็นแบบ speed of ก็ light คือเวลาเราจะหยุด เวลาแม่งจะหยุดเลย แต่ว่าณจุดนั้นอ่ะ มันเป็นแค่การคุยกันทางทฤษฎี แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ ทางการคำนวณก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวเรามันมีมวล พอเราเร่งความเร็วเราไปเรื่อยมวลมันก็จะขยายเพิ่มขึ้น คือมันไม่มีทางที่จะไปถึงจุดนั้นได้เอาเป็นว่าแค่ใกล้ๆก็พอ ถ้าเกิดว่ามึงไปแบบวิ่งได้เร็วเท่าความเร็วแสง เวลารอบตัวมันจะหยุด แต่ถ้าเกิดมึงวิ่งใกล้ๆอ่ะมันก็จะทำให้เวลามันเดินช้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินทางด้วยความเร็ว มันเป็นเรื่องของมันยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ ไอ้แรงโน้มถ่วงเนี่ยเขาบอกว่าไอ้หลุมดำเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเข้าใกล้ๆหลุมดำไปแล้วเนี่ยในอนาบริเวณ horizon ของมันเนี่ย มันจะเกิดแรงโน้มถ่วงมหาศาลแล้วพอเราไปแตะตรงขอบแล้วเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับเราวิ่งด้วยความเร็วแสงคือเวลารอบตัวมันจะหยุดเดิน อันเนี้ยมันเลยทำให้เราเริ่มเห็นสภาพแล้วว่าไอคอนเซปต์ในหนังไซไฟที่เขาบอกว่ามีการเดินทางข้ามเวลาไปอนาคตอะไรเงี้ยมันจะมีความใกล้เคียงได้แล้วเราจะไปเป็นจริงได้ คือเราต้องสามารถแคร็กไอปริศนาความลับเกี่ยวกับการที่เราจะสามารถเข้าใจกลไกตรงนี้ให้ได้ เราถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ คือเท่าที่กูเข้าใจเนี่ย ในทฤษฎีของปัจจุบันเนี่ย เราเดินทางไปในอนาคตได้แล้ว แต่ว่าเราไม่สามารถเดินทางย้อนกลับ เราไม่สามารถเดินทางไปในอดีตได้ อันนี้คือความเข้าใจของมึง ใช่ไหมเพราะว่าคือในปัจจุบันเนี่ย เราก็เดินทางไปในอนาคตเรื่อยๆของเราอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าไอการที่มึงจะเรียกว่าเดินทางข้ามเวลาไปในอนาคตอ่ะมันเป็นแค่อะไรที่เป็น relative มันเป็นแค่อะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน หมายความว่าถ้ากูจะเดินทางไปในโลกอนาคต กูก็แค่ต้องเดินทางข้ามเวลาให้เร็วกว่ามึงนึกออกปะคือกูแค่ต้องวิ่งเร็วกว่ามึงอ่ะกูต้องเดี๋ยวนะต้องบอกว่ากูต้องวิ่งช้ากว่ามึงดิมึงต้องวิ่งเร็วกว่ากูเพราะว่ามึงจะไปถึงก่อนแล้วกูจะไปถึงที่หลังแค่นี้กูก็เดินทางไปในอนาคตแล้วโดยที่มึงไม่ได้เดินทางไปในอนาคตมันคือ relative กันใช่ประมาณนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ทฤษฎีตรงนี้จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์เนี่ยมีการพิสูจน์มาแล้วว่ามันทำได้เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ทำได้ในเอฟเฟกต์ที่ว่าแบบกูสามารถเดินทางไปในอนาคตในอีก50 ปีข้างหน้าแต่กูอาจจะเดินทางไปในอนาคตในอีก 0.0002 วิข้างหน้าอะไรแบบนี้คือมันทำได้ในสเกลที่น้อยมากๆเพราะว่าเรายังไม่มีพลังงานที่จะทำได้ในสเกลที่ใหญ่คือถ้าให้ตอบคำถามนี้มันก็ค่อนข้างยากนะเพราะว่าเราเป็น type 0.7 อ่ะคือถ้าเราอยากจะรู้ความจริงเราต้องไปถึง type 3อันนั้นคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าคุณจะแคร็กตรงนี้ได้แต่ว่าในทางทฤษฎีอย่างที่พี่บวงบอกการเดินทางย้อนไปอดีตอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยอย่างน้อยๆก็ในความเข้าใจในทางทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ณตอนนี้นะแต่ในอนาคตไม่แน่ในอนาคตอาจจะทำได้แต่ทฤษฎีของถ้าเราสามารถแบบว่า break fourth wall ได้นะใช่คือไปอดีตเป็นไปไม่ได้แต่ไปอนาคตเนี่ยทางทฤษฎีได้แต่ในทาง practical ไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นคำตอบของนักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันของเราใช่ไหมทีนี้คำถามก็คือว่าพี่บวงรู้ไหมว่าถ้ามนุษย์เราตกลงไปในหลุมดำเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็มันขึ้นอยู่กับว่ามึงเป็นคนที่ตกลงไปในหลุมดำหรือมึงเป็นคนที่ดูคนอื่นตกลงไปในหลุมดำเพราะว่าเท่าที่กูเข้าใจเนี่ยถ้าสมมุติว่ามึงดูคนอื่นตกลงไปในหลุมดำเนี่ยมึงจะไม่เห็นว่าเขาถูกดูดเข้าไปมึงจะเห็นว่าเขาเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหาหลุมดำแล้วจนถึงจุดนึงเนี่ยเขาก็จะหยุดอยู่เฉยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเดินทางเร็วเท่าแสงแล้วมันอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าอยู่ในจุด event horizon หรือว่าอะไรก็ตามใช่พอเขาเดินทางเร็วเท่าแสงเนี่ยมันคือตัวเขาเนี่ยถูกหยุดเวลาไว้แล้วไงตามทฤษฎีที่เราบอกว่าพอเดินทางเร็วเท่าแสงคือเวลาหยุดแล้วเขาจะค่อยๆจางหายไปแค่นั้นใช่แต่ว่าถ้าเป็นตัวเราเองที่เราแบบว่าหลุดเข้าไปในหลุมดำอ่ะก็คือ
หลุมดำเนี่ย มันจะทำให้แรงโน้มถ่วงเนี่ย แค่ต่างกันแค่1 นิ้วหรือต่างกันแค่1 เมตรเนี่ย แรงโน้มถ่วงมันก็จะต่างกันเยอะมากแล้ว เพราะว่ามันเป็นจุดที่มันมีมวลอยู่มหาศาล แล้วพอเป็นแบบนี้มันหมายความว่า แรงโน้มถ่วงตรงตีนมึงอะกับแรงโน้มถ่วงตรงหัวมึงอะมันไม่เท่ากัน สมมุติว่าขา คือ มึง ถ้า เข้า ตีน ก่อน ถ้าขามึงเข้าก่อนอะขามึงจะถูกแรงโน้มถ่วงที่แม่งเยอะมากๆอะแม่งดึงจนตัวมึงแบบฉีกขาดที่อะไรแบบเนี้ย อันนี้ ใช่ คือที่กูเข้าใจที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า stratification เหรอหรือ stratify สปาเกตตี้ฟิเคชัน spaghettification ใช่ ก็คือเหมือนมึงโดนยืดเป็นสปาเกตตี้ประมาณนั้น เหมือนประมาณว่ามึงนึกภาพว่าเป็นหลอดอะแล้วเอามาปักตัวมึงแล้วดูดมึงเป็นเส้นอะมึงโดนดูดเข้าไปในหลอดอะเพราะฉะนั้นทางทฤษฎีเขาก็บอกว่า ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่แรงโน้มถ่วงแม่งรุนแรงขนาดแบล็คโฮลแล้ว มึงก็จะโดนรีดเป็นเส้น แล้วก็ไส้พุงเลือดมึงก็แตกปรึ๊ดว่ะคือชั่ววินาทีคือแตกปรึ๊ดในมุมที่กูคิดว่ามันน่าสนใจก็คือว่าทางทฤษฎีเนี่ย การที่มึงจะสามารถว้าไปอนาคตข้างหน้าได้เนี่ย มี2 ทางคือ มึงต้องเคลื่อนที่ให้เร็วจัดๆหรือมึงต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีแรงโน้มถ่วงเยอะๆเพราะว่าแรงโน้มถ่วงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของเวลายกตัวอย่างเขาบอกว่า ถ้ามึงเอานาฬิกา2 อันที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะอันนึงอ่ะมึงตั้งไว้บนโลก อีกอันนึงอ่ะมึงเอาไปปล่อยลอยไว้ในชั้นอวกาศ แล้วมึงปล่อยให้เวลาแม่งรันไปเรื่อยนะสุดท้ายพอมึงเอาไอ้นาฬิกาที่มันลอยในอวกาศมึงเอากลับมา เทียบกับเวลาบนโลก เวลามันจะไม่เท่ากัน ใช่ ใช่ ไอเรือนที่ไปอยู่บนอวกาศมันจะเดินเร็วกว่า ใช่เรือนที่ไปอยู่บนอากาศเดินเร็วกว่า นั่นหมายความว่า ถ้าเราจะพูดถึงว่าเราจะมีความสามารถในการเดินทางไปอนาคตได้ มันมี2 วิธีเอาแบบคิดแบบสนุกนะวิธีแรกคือ มึงต้องสร้างเครื่องอะไรสักอย่าง ที่สามารถเพิ่ม gravity ได้เพิ่ม gravity force ให้มึงตัวมึงได้ สมมุติว่ากูออกไปทำงานกูว่าออกไปปกติ แต่ในห้องนอนกูมีตู้หนึ่งเป็นตู้ gravity แล้วมีเตียงอยู่ข้างในแล้วกูก็เข้าไปนอนแล้วกูก็เปิดวูดถ้ากูสามารถคงสภาวะเนื้อกูเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มี gravity สูงได้เวลาของกูมันก็จะเดินช้าลงเท่ากับว่าตอนที่กูนอนอ่ะกูไม่แก่อะไรประมาณนี้หรือมึงต้องสามารถเดินทางได้แบบเร็วกว่ากระสุนน่ะเวลาในตัวของมึงมันถึงจะช้ากว่าความเป็นจริงซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีทั้ง2 อันนี้มันยังไม่มีไงแล้วมันก็ยังไม่สามารถเป็นไปได้มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือมึงต้องไปโคจรรอบหลุมดำอ่ะคือมึงจะยังไม่อยู่ในจุดที่มึงกระตกเข้าไปในหลุมดำใช่ปะใช่แต่มึงโคจรรอบหลุมดำซึ่งอันนี้กูว่ามันก็น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าเป็น civilization แบบ type 3อ่ะคือมึงสามารถควบคุมกาแล็กซี่ของมึงได้แล้วถ้าสมมุติว่ามนุษย์แม่งไปถึงจุดหนึ่งที่แบบว่ามันควบคุมกาแล็กซี่ของ Milky Way ไว้ได้เนี่ยมันหมายความว่ามันก็ต้องควบคุมหลุมดำได้ใช่ปะมึงว่ามันจะมีบริการไหมแบบว่า time travel ก็คือส่งมึงไปโคจรรอบหลุมดำสักแบบ5 ปีแล้วมึงกลับมาก็คือโลกแม่งผ่านไปแบบ200 ปีแล้วที่อะไรเงี้ยก็เหมือนกับเป็นยุคนี้ที่อีลอนมัสก์แม่งจะส่งคนขึ้นไปดาวอังคารน่ะถึงจุดหนึ่งแม่งก็อาจจะแบบแม่งเป็นอีลอนมัสก์ในสมัยนั้นน่ะแม่งบอกว่าเดี๋ยวเราจะส่งคนไปโคจรรอบหลุมดำแล้วก็ดูดิว่าแม่งจะแบบว่าคิดว่าใช้คำว่าอะไรอ่ะมันจะท่องการเวลาไปได้แบบกี่ปีที่อะไรเงี้ยก็อันนี้มึงพูดถึงว่าเป็น type 3ใช่ไหมเป็น type 3ใช่ไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าเป็น type 3อ่ะมึงน่าจะสามารถสร้างหลุมดำได้แล้วนะเป็นหลุมเล็กๆก็อาจจะจริงเพราะว่าจากทฤษฎีของฮอว์กินเนี่ยเขาบอกว่าหลุมดำถ้ามันไม่สามารถกินพลังงานได้เพราะหลุมดำมันมีหลายแบบมันมีหลุมดำที่ถูกปกคลุมด้วยสสารต่างๆมึงก็จะเห็นเป็นแสงอะไรอย่างนั้นน่ะเพราะว่ามันมีมวลมันมีอะไรเงี้ยอยู่รอบๆแล้วมันก็เกิดการเผาไหม้ร้อนรุนแรงมากมันเลยเป็นแสงที่แบบเป็นภาพที่เราเห็นน่ะเป็นหลุมดำแล้วก็มีไฟรอบๆสีแดงๆแต่การออกไปสำรวจแล้วถ่ายภาพเขาบอกว่ามันมีหลุมดำที่มันอยู่โดดเดี่ยวแล้วไม่มีมวลด้วยมันก็จะดำมืดอยู่อย่างนั้นน่ะไม่มีแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีการคายพลังงานออกมาเลยนั่นหมายความว่าหลุมดำเนี่ยมันจะมีการหดเล็กๆลงไปเรื่อย
แล้วมันก็จะสามารถ อืม เล็กจนขนาดที่ว่าเนี่ยเล็กแบบไซส์มนุษย์เราจับต้องได้ก็มีมันสามารถเป็นอย่างนั้นได้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่ามึงเป็น type 3อ่ะมึงน่าจะอยู่ในเลเวลที่มึงสามารถ create หลุมดำสเกลแบบควบคุมได้อย่างนี้ไหมไม่ต้องไปท่องวนแล้วอ่ะมึง create ขึ้นมาแล้ว type นั้นอ่ะ พวกก็เป็นไปได้นะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดก่อนคือมึงต้องลองไปวนก่อนเลยมึงสามารถแบบสร้างหลุมดำในห้องทดลองได้ก่อน เพราะว่าในยุคก่อนๆเวลาเขาอธิบายเรื่องของการเดินทางไปอนาคตเนี่ยผ่านหลุมดำคือเขาบอกว่าถ้ามึงสามารถเข้าไปในหลุมดำได้แล้วไม่ตายเนี่ยมึงอาจจะเข้าไปแล้วออกไปโผล่ที่รูหลุมขาวมึงเคยได้ยินรูหลุมขาวไหมเคยไวโฮนะไวโฮเป็นเหมือน reverse of black hole คือพอมึงเข้าปุ๊บหลุมก็ไปโผล่ปุ๊บคือในพื้นที่เดิมใน space เดิมเนี่ยพอมึงเข้าไปหลุมดำปุ๊บมึงไปโผล่ที่เดิมเหมือนกันแต่หลุมดำหายไปแล้วมึงไปช่วงเวลาที่มึงอยู่ในหลุมดำอาจจะประมาณสักหลักวินาทีหรือหลักนาทีอ่ะแต่ในโลกความเป็นจริงมึงไปโผล่4,000 ล้านปีข้างหน้าหรือแบบล้านปีข้างหน้าอันเนี้ยก็เป็นทฤษฎีคือกูก็พยายามดูนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะนักวิทยาศาสตร์ที่เราชื่อดังๆที่เราเห็นอย่างเช่นนิวเดอะกราสไซสันเนี่ยคนพวกนี้เขาค่อนข้างสนับสนุนไปในทางเชื่อว่ามียูนิเวอร์สหลายยูนิเวอร์สพี่บอกเคยได้ยินใช่ไหมก็คือเป็นมัลติเวิร์สเทอรี่ใช่คือที่ว่ามันมีหลายจักรวาลคือนักดาราศาสตร์หรือนักฟิสิกส์หลายๆท่านชื่อดังเนี่ยคนที่เขาเข้าใจทฤษฎีการเกิดบิ๊กแบงเนี่ยเขามองไปในทางเดียวกันว่าจากทฤษฎีแล้วมันเป็นไปได้ว่าถ้าบิ๊กแบงมันเกิดอย่างที่เขาคาดการณ์กันไว้เนี่ยมันเป็นไปได้ที่จะมีหลายๆจักรวาลแต่มันมี2อย่างแยกด้วยนะคือมีหลายจักรวาลกับมีหลายมิติใช่ที่มันแยกกันแล้วมันอาจจะงงคือมัลติเวิร์สกับ parallel universe ไม่เหมือนกันมัลติเวิร์สคือเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า bubble universe หรือ bubble verse ก็คือมีหลายๆจักรวาลแล้วเป็นฟองสบู่แต่ว่าทุกอันน่ะไม่แตะกันแล้วข้างในก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันแล้วมีจักรวาลเนี่ยอินฟินิตี้เลยอันนี้คือมัลติเวิร์สคือจักรวาลมีแยกออกจากกันแต่เนื้อหาข้างในไม่เหมือนกันส่วน parallel universe เนี่ยคือมิติคู่ขนานเนี่ยคือมันเป็นคอนเซปต์ที่ว่าทุกอย่างมันเหมือนกันแต่เมื่อมันมีสิ่งหนึ่งฉีกออกจากกันเช่นมึงตัดสินใจแตกต่างกันมันก็ทำให้เกิดเบนเข็มนั่นหมายความว่าในความเป็นจริงเปรียบเทียบ2 universe เนี่ยค่อนข้างเหมือนกันแต่มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นมึงบอกเลิกแฟนกับมึงไม่บอกเลิกแฟนในช่วงเวลาที่มึงกำลังยืนทะเลาะกันอยู่เนี่ยแล้วพอมึงบอกเลิกกับไม่บอกเลิกเนี่ยมันทำให้มันเกิดการฉีกออกจากกันแล้วเกิดเป็น parallel universe ก็คือโลกที่มึงบอกเลิกแฟนกับโลกที่มึงไม่ได้บอกเลิกแฟนแล้วมันก็เกิดไปเป็น universe ใหม่ซึ่งมันก็ไซไฟมากแล้วก็มีคนคุยกันเยอะในเรื่อง parallel universe multiverse เนี่ยแต่กูก็พยายามไปหาข้อมูลที่มันดู make sense มากอ่ะเพราะว่าเอาจริงๆคอนเซ็ปต์ตรงเนี้ยมันแฟนตาซีนะเว้ยพี่บวงแล้วกูไปเจอนักวิทยาศาสตร์1 คนที่อธิบายเรื่องนี้น่าสนใจมากพอกูไปฟังพวกไบรอันคอกซ์หรือว่านิวเดอะกราสไทสันที่เขาอธิบายต่อมาจากทฤษฎีของบิ๊กแบงเขาบอกว่าถ้าบิ๊กแบงมันเกิดแบบนี้ทางทฤษฎีแล้วเป็นไปได้สูงที่จะมีมัลติเวิร์สและมี parallel universe ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เขาชื่อว่ากูจำชื่อเขาไม่ได้แต่นามสกุลเขาคือเพนโรสเนี่ยเป็นนักคณิตศาสตร์อังกฤษที่อายุมากแล้วและเป็นเพื่อนกับสตีเฟนฮอว์กิงและเป็นคนที่ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยที่ออกมาปฏิเสธทฤษฎีมัลติเวิร์สและ parallel universe เขาบอกว่าในมุมเขาไอ้พวกนี้ไซไฟหมดมีนักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งคุณซาบีนาอันนี้คนนี้พี่บวงรู้จักแม่ซาบีนาที่เป็นผู้หญิงคนเยอรมันที่ทำคลิป YouTube คุณเพนโรสกับซาบีนาเนี่ยคนนี้อยู่ฝั่งเดียวกันคือเขามองว่าถ้าคุณเชื่อเรื่องมัลติเวิร์สและparallel universe นะก็เหมือนกับคุณเชื่อเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติอะไรประมาณนี้เรื่องเทวดาเรื่องผีอะไรประมาณเนี้ยคือในมุมมองของคุณเพนโรสเขาอธิบายว่าอย่างหลุมดำเนี่ยเราไม่ต้องเถียงละเพราะว่าเราพิสูจน์ได้แล้วว่ามันมีอยู่จริง
การคำนวณทางคณิตศาสตร์เป็นไปได้จริงแล้วอธิบายข้างในของหลุมดำได้แต่ในมุมเขามองว่าจักรวาลอ่ะมันมีจักรวาลเดียวแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจักรวาลเรามันก็เกิดหลุมดำใหญ่แล้วก็หลุมดำก็ collapse แล้วก็แตกออกมาเป็น Big Bang แล้วจักรวาลเราก็จะเกิดไซเคิลอย่างเงี้ยวนไปเลยคือเกิดดับไปเรื่อยๆเป็น Big Bang ปุ้มแล้วก็ปุบแล้วก็ปุ้มก็คือมีแค่1จักรวาลแต่มีหลายช่วงเวลาการเกิดดับแล้วก็มีไอจุด Big Bang หรือการเกิดขึ้นของ Black Hole ซึ่ง Black Hole มันเป็นอันเล็กๆก็ได้หรือมันเป็นสเกลใหญ่ก็ได้แต่คุณเพนโรสมองว่ามันมีแค่ยูนิเวอร์สเดียวแล้วมันก็เกิดแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่า create หลายๆ universe อะไรแบบนี้ซึ่งพอเราฟังในขณะที่เราก็ค่อนข้างชื่นชมแล้วก็ศรัทธาในตัวคุณนีล เดแกรส ไทสันนะแต่พอกูฟังทฤษฎีการดีเบตทางเนี้ยกูกลับมองไปทางคือเราก็ไม่รู้ความจริงนะแต่เรามองว่ากูมองว่าทฤษฎีของคุณเพนโรสอะน่าสนใจแล้วกูเชื่อไปทางนี้มากกว่าคือสำหรับกูอะในทางวิทยาศาสตร์อะถ้ามึงขึ้นชื่อว่าทฤษฎีอะมันไม่ใช่ความเชื่อหรือความไม่เชื่อเว้ยสำหรับกูอ่ะคนวิทยาศาสตร์ถ้าจะออกมาบอกว่าเฮ้ยผมเชื่อนะว่าแม่งเป็นแบบนี้หรือผมเชื่อนะว่าแม่งเป็นแบบนั้นไอ้เช่มึงไม่ใช่คนวิทยาศาสตร์ปะวะคือถ้ามึงไม่เข้าใจคำว่าทฤษฎีที่ว่าแบบทฤษฎีมันคือการที่มึงคาดเดาว่ามันจะเป็นแบบนี้แต่มึงไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่าจนกว่ามันจะมีการพิสูจน์แล้วมึงค่อยๆแบบหาทางพิสูจน์ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะในทางปฏิบัติในทางตัวเลขในทางคณิตศาสตร์ที่อะไรอย่างเงี้ยมันควรจะเป็นแบบนั้นน่ะสำหรับกูนะเพราะฉะนั้นสำหรับกูเนี่ยมันไม่ใช่ว่ากูเชื่อว่ามันจะมีมัลติเวิร์สหรือกูไม่เชื่อนะแต่กูสนใจในทฤษฎีที่ว่าทำไมคนที่เขานำเสนอทฤษฎีนี้เนี่ยเขามีความเห็นยังไงเขามีอะไรที่เป็นตัวจุดประกายว่าเฮ้ยมันน่าจะมีความเป็นไปได้ที่เป็นแบบนี้แล้วเขามาพร้อมกับวิธีไหนที่เขาคิดว่าจะทำให้พิสูจน์ทฤษฎีของเขาว่ามันเป็นจริงได้กูว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือมันจะมีเรื่องของจักรวาลก็คือ universe ใช่ปะแล้วมันยังมีเรื่องของ dimension อีกซึ่งปกติกูไม่รู้ว่าไอ้ dimension กับ universe เนี่ยคือมิติกับจักรวาลเนี่ยแม่งคนมันพูดกันถึงมากน้อยแค่ไหนแล้วความสัมพันธ์มันเป็นยังไงคนเข้าใจหรือแยกได้หรือเปล่าว่า2อย่างนี้มันเป็นยังไงนึกออกใช่ไหมเพราะว่ากูจำไม่ได้แล้วว่าสรุปแล้วเนี่ยในจักรวาลของเราเนี่ยมันมีกี่มิติเพราะว่าบางทฤษฎีเนี่ยแล้วเขาใช้ตัวเลขเขาใช้คณิตศาสตร์ในการคำนวณออกมาเลยนะว่ามันอย่างน้อยๆอ่ะในจักรวาลเรามันน่าจะมีประมาณแบบ10กว่ามิติหรืออะไรก็ตามอ่ะกูก็จำไม่ได้แล้วที่เขาจะชอบมีการพูดกันว่าแบบสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่เหนือกว่ามิติที่เราอยู่ขึ้นไปอ่ะเขาสามารถเดินทางย้อนเวลาได้เพราะว่าเวลามันคือมิติที่4ใช่ปะล่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มึงอยู่ในมิติที่7อ่ะมึงสามารถบังคับเวลาได้เหมือนกับเราอยู่ในมิติที่3เราโดนมิติที่4ครอบอยู่เราไม่สามารถบังคับเวลาได้แต่เราบังคับได้ว่าเราจะไปข้างหน้าเราจะไปข้างหลังเราจะขึ้นข้างบนลงข้างล่างอะไรอย่างงี้เหมือนกันแบบใน Interstellar ที่เขาทำอ่ะที่ตอนสุดท้ายพระเอกมันเข้าไปในหลุมดำแล้วมันก็ไปเจอมิติที่4ที่เป็นมิติเวลาที่แม่งมีสิ่งมีชีวิตที่หลุดจากมิติที่4ไปแล้วไปอยู่มิติที่6มิติที่7แล้วอ่ะแม่งทำมาให้คนอย่างมิติที่3มันสามารถเข้าไปได้กูว่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ว่าเหมือนจะเป็นทฤษฎีที่คนไม่ค่อยพูดถึงคนพูดถึงแค่แบบมัลติเวิร์สอะไรแบบนี้มากกว่าเชื่อไปถึงมิติที่7เลยเหรอพี่บวงอันนี้อย่างที่พี่ศิลป์เขาบอกอ่ะคือกูเคยนั่งคุยกับพี่ศิลป์แล้วก็แบบเคยมีอ่านพวกหนังสือฟิสิกส์อ่ะที่เขาบอกว่ามันมีการคำนวณมาว่าอย่างน้อยๆมันน่าจะมีประมาณ10กว่ามิติที่แบบว่าขึ้นไปทับซ้อนกันอยู่ในโลกของเราเนี่ยแหละเชี่ยนี่ล้ำมากเลยว่ะแล้วมันพิสูจน์ยังไงอะทฤษฎีแบบเนี้ยกูก็จำไม่ค่อยได้อะแต่มึงต้องเข้าใจแบบว่าฟิสิกส์ค่อนข้างเยอะแล้วมันก็จะมีการคำนวณออกมาอยู่อะว่าทำไมมันถึงคำนวณออกมาได้ประมาณ10กว่ามิติเชี่ย10มิติเลยเหรอวะพี่บวงใช่แล้วก็แต่กูว่าคอนเซปต์ของมิติเนี่ยแม่งเข้าใจยากกว่าคอนเซปต์ของมัลติเวิร์สเรื่องพวกนี้อีกคือมันต้องแบบ
มันไม่ใช่อะไรที่มึงมาจับต้องได้แล้วแม่งคือจินตนาการล้วนๆแล้วนึกออกปะมึงจะจินตนาการยังไงว่าไอ้เชี่ยแม่งโลกของเรามันมีมิติที่ซับซ้อนอยู่นี่อีกอ่ะอีกแบบเป็นหลายมิติเลยอ่ะมันจินตนาการไม่ออกมันเหมือนมึงพยายามจะจินตนาการสีที่มึงไม่เคยเห็นน่ะไอ้เชี่ยแม่งทำยากนะเว้ยแต่มันก็ในโลกของเรามันก็มีคนที่จะฉลาดพอที่จะพยายามคิดค้นทฤษฎีแล้วก็หาทางพิสูจน์ขึ้นมา แล้วถ้าอยากจะไปศึกษาในเรื่องของมิติที่มากกว่ามิติที่4เนี่ยจะต้องไปศึกษากับใครจริงๆเสิร์ช Google เกี่ยวกับว่า how many dimension in our universe มันก็จะขึ้นมาเลยนะว่ามันมีนักวิทยาศาสตร์คนไหนที่เขาพูดถึงเรื่องพวกนี้บ้างอะไรแบบเนี้ยเออก็ถ้าใครสนใจไปหาข้อมูลเรื่องพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะแล้วสรุปตอบคำถามทางบ้านที่เขาฝากทิ้งไว้ว่าเราคุยเรื่องเอเลี่ยนไปแล้วเราคุยเรื่องเดินทางอดีตเดินทางไปอนาคตไปแล้วในมุมมองของ parallel universe กับ multiverse ที่บ่งมองว่าคือเราไม่รู้แฟกต์เอาจากที่เราดูหลายๆท่านหลายๆคนเขาคุยกันอะไรเงี้ยทฤษฎีไหนเข้าสุดท้ายเราเน้นย้ำว่าอันนี้คือเราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าไปเรียนรู้หรือไปค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์เราไม่ได้ใช้ชีวิตคุกคีอยู่เราก็แค่แบบคนที่เข้าไปศึกษาแล้วก็มานั่งคุยกันแบบสนุกๆนะพี่บ่งคิดว่ามันประมาณไหนในเรื่องของ parallel universe multiverse กูมีความคิดว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆกับที่เพนโรสเขาพูดถึงนะก็คือว่าจักรวาลมันแบบว่ามันใช้คำว่าไม่ใช้คำว่าแตกดับแล้วกันใช้คำว่าหุบขยายไปเรื่อยๆแต่มีจักรวาลเดียวอาจจะไม่ใช่จักรวาลเดียวจริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นแบบว่าจักรวาลที่แม่งใหญ่มากๆแต่ว่าไอ้จักรวาลที่เป็น Pocket Universe ของเรามันก็หุบขยายในโซนของมันนึกออกปะแล้วมันก็มีโซนอื่นที่หุบขยายในโซนอื่นมึงพอจะนึกออกไหมนั่นก็เท่ากับว่า multiverse แล้วถ้าเกิดมึงอธิบายแบบนั้นนั่นมันเข้าคอนเซปต์ multiverse แล้วซึ่งคุณเพนโรสเนี่ยเขา against multiverse เขาบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันก็เกิดใน verse เดียวกันนี่แหละมันไม่เชิงเป็น multiverse มันต้องใช้คำว่าแบบเป็น mega universe ป่ะวะคือ universe หรือว่า observable universe ของเราอะจักรวาลที่ณปัจจุบันมนุษย์สามารถใช้กล้องส่องทางไกลดูได้มันอาจจะมีขนาดตีว่า10 คูณ 10 เมตรสมมติอันนี้คือที่เราสมมติว่า10 คูณ 10 เมตรเนี่ยเราเห็นแล้วก็ในโซน100 คูณ 100 เมตรเนี่ยมันอาจจะเป็นโซนที่จักรวาลของเราเนี่ยแม่งหุบขยายแต่ว่าในความเป็นจริงจักรวาลแม่งอาจจะเป็น1,000 คูณ 1,000 เมตรนึกออกปะแล้วโซนของเรา100 คูณ 100 เมตรมันก็หุบขยายตรงนี้อีก100 คูณ 100 เมตรอื่นมันก็หุบขยายที่อื่นคือมันก็ยังนับเป็นจักรวาลเดียวอยู่ซึ่งอันเนี้ยเพียงแต่ว่าโซนของการหุบขยายมันต่างกันมันคือเมกายูนิเวิร์สเป็นอันใหญ่ๆอันเดียวมันไม่ได้อยู่แยกกันเลยนึกออกใช่ไหมเข้าใจมันอยู่ที่การนิยามแล้วอันนี้มันอยู่ที่การนิยามแล้วว่าอะไรคือเพราะว่าในความหมายของผมเนี่ยคำว่า universe ก็คือไอ้เมกา universe ของพี่บวงนั่นแหละแล้วไอ้ที่มันหุบอยู่ข้างในมันก็ไม่นับเป็น universe ไงมันก็อาจจะนับเป็น1 Big Bang หรือว่าหลุมดำอันใหญ่อันนึงเพราะว่า universe มันต้องเป็นกรอบใหญ่สุดอะไรประมาณเนี้ยคือมันอยู่ที่การนิยามแล้วไงว่า universe ของคุณมันคืออันไหนแล้ว parallel universe โลกคู่ขนานหรือว่าไอการทดลองแมวอยู่ในกล่องอะไรเงี้ยเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์กูว่าอันนั้นถ้าให้พูดตรงๆมันก็เข้าข่ายว่าเป็นแบบเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่นะที่ผมมองงั้นนะแต่มันเป็นไปได้ที่ว่ามันอาจจะไปเล่นกับเรื่องของมิติที่ทับซ้อนกันอยู่ว่าแบบมันเป็นมิติที่มันแยกออกไปเรื่อยๆที่เรื่องมิติทับซ้อนเนี่ยผมพูดตรงว่าผมไม่มีความรู้เลยว่ะผมเพิ่งมาได้ยินพี่บุคือผมเคยเห็นอ่านคร่าวๆแต่ว่าผมไม่ได้ไปเจาะลึกทางนั้นผมมาดูเอาพยายามความรู้เบสตรงนี้ไอ้เรื่องมิติ5 6 7 8 9 10เนี่ยอันนี้ไม่รู้จริงแต่ว่าน่าสนใจมากแล้วก็คำถามสุดท้ายที่เขาถามมาก็คือพี่บวงเป็นสาย determinism หรือ free will สำหรับอธิบายสำหรับคนทางบ้านก็คือทุกวันนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาไม่มาเถียงกันแล้วว่าผีมีจริงไหมหรือว่าพระเจ้ามีจริงไหมอะไรเงี้ยคำถามที่เขาถามก็จะเถียงกันว่าเฮ้ย
ก่อนบิ๊กแบงเกิดอะไรหลุมขาวหรือไวท์โฮลมีจริงไหมมัลติเวิร์สมีจริงไหมพาราเรลยูนิเวิร์สมีจริงไหมและอีกคำถามหนึ่งที่เขาถกเถียงกันเยอะมากในระดับนักวิทยาศาสตร์ก็คือโลกเราเนี่ยทุกอย่างมันกำหนดได้หรือมนุษย์เรามีฟรีวิลภาษาไทยเขาใช้คำว่าเหตุวิสัยหรือเจตจำนงเสรีทุกอย่างก็คือเรียกว่าถ้าอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านคือคุณคิดว่าเรามีอิสระในการที่จะเลือกทางเดินชีวิตของเราไหมหรือถูกไหมการตัดสินใจของเราทุกอันมันมีเอฟเฟกต์มาจากอย่างอื่นในชีวิตคือมันเหมือนว่ามันมีอะไรที่มันกำหนดไว้แล้วที่มันทำให้ยังไงอ่ะชีวิตเราแม่งก็ต้องเดินไปทางนี้แหละเราก็ต้องวันนี้กินข้าวมันไก่พรุ่งนี้เลิกกับแฟนคือไม่ว่าจะอีกกี่รอบชีวิตเราก็จะเป็นแบบนี้ใช่แบบว่าการที่ผมหยิบรีโมทขึ้นมาเนี่ยมันถูกกำหนดมาด้วยข้อมูลที่ผมสั่งสมมาที่ผมทำมาแล้วถ้าทำให้ผมจะเลือกหยิบรีโมทขึ้นมาณวินาทีนี้หรือมันเป็นเจตจำนงเสรีที่ผมเลือกที่จะทำอันเนี้ยก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ระดับท็อปไม่ว่าจะเป็นนิวหรือว่ามิชิโอคากูก็ยังดีเบตกันอยู่ว่าโลกของเรายูนิเวอร์สเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนกันแน่พี่บ่งไปทางไหนครับหัวข้อนี้กูคิดว่าเรามีฟรีวิลกูคิดว่าเรามีอิสระเสรีในใช้คำว่าอะไรวะจริงๆคือในหัวกูเนี่ยมันอาจจะไม่เชิงกูคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ทั้งสองอย่างเราอาจจะไม่ได้มีอิสระแต่เราก็อาจจะไม่ได้ถูกกำหนดไว้กูรู้สึกว่าทุกอย่างมันคือความน่าจะเป็นเว้ยมันหมายความว่าสมมุติว่าวันเนี้ยกูคิดว่ากูจะกินอะไรดีในหัวกูมันจะผุดขึ้นมา5อย่างข้าวมันไก่หม่าล่าแมคโดนัลด์ KFC อะไรก็ว่าไปแล้วถ้าสมมุติว่ากูสามารถย้อนเวลาได้นะวันเนี้ยครั้งแรกกูอาจจะเลือก KFC เสร็จปุ๊บกูย้อนเวลากลับไปให้มาจุดเนี้ยจุดที่แบบว่าเฮ้ยกูจะกินอะไรดีแล้วมันก็ผุดขึ้นมาในหัว5อย่างมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าครั้งต่อไปกูอาจจะเลือกข้าวมันไก่คือสุดท้ายมันไม่เชิงเป็นการกำหนดล็อกมาแล้วว่ากูจะต้องเลือกกินอย่างนี้ตลอดเวลาแต่มันก็ไม่ได้เป็นอิสระเพราะว่ากูถูกตีกรอบไว้ด้วยexperience ของกูในชีวิตว่ากูเคยไปเจออะไรมาบ้างทำให้กูเลือกกิน5อย่างนี้แล้วมันเป็นความน่าจะเป็นในหัวคือการที่เราจะเลือกอะไรสักอย่างเราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างมันคือการที่หัวเราแม่งในสมองเราแม่งนูรอนมันปล่อยกระแสไฟฟ้าตัดสินใจอะไรใช่ไหมคือตรงนั้นมันอาจจะเป็นจุดที่มันมีโอกาสที่ว่าจะเป็น1ใน5เนี่ยกูเดาว่ามันคือกึ่งกลางระหว่าง deterministic กับ free will น่าสนใจคิดว่าเป็นแบบนั้นผมคิดว่าระหว่าง determinism กับ free will ผมก็ไปในทาง free will ผมคิดว่าถ้ามันเป็นโลกแห่งวัตถุที่ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตหรือสติปัญญาผมคิดว่ามันยังตกอยู่ในคอนเซปต์ของ determinism คือทุกอย่างการโคจรการกลิ้งของหินการที่ทุกอย่างมันเป็นไปเนี่ยมันเป็นไปตามฟิสิกส์ไปตามกลศาสตร์มันมีที่มาที่ไปแต่พอมันมีสิ่งมีชีวิตที่มีปัญญาและมีการถูกคิดกว่าไอเนี่ยที่ทำให้เกิด free will ถ้าไม่มีตรงนี้เราก็จะยังอยู่ในโลก determinism หรือว่าเหตุวิสัยอยู่แต่การที่มึงสามารถนั่งคุยนั่งคิดตั้งคำถามได้ไม่ทำกูไม่ทำมีการฉุกไปฉุกมาอะไรอย่างเงี้ยกูว่าตรงเนี้ยคือคำอธิบายแล้วแหละว่า free will มันมีได้จาก conscious ในมุมมองคือมึงคิดว่าเรามี free will ใช่ไหมกูคิดว่าเรามี free will ใช่ถ้าอย่างนี้กูขอใช้คำพูดของพี่ศิลป์ว่าพี่ศิลป์เนี่ยเคยดีเบตเรื่องนี้ระหว่าง deterministic กับ free will พี่ศิลป์อยู่ฝั่ง deterministic จริงเหรอแล้วพี่ศิลป์บอกฝั่งคนที่มี free will ว่าถ้าคุณเชื่อว่าคุณมี free will ตอนนี้คุณลองบินให้ผมดูได้ไหมถ้ามึงมี free will มึงบินได้ปะ
ไม่ได้มึงจะทำอะไรก็ได้ ไม่ได้ทำไมถึงทำไม่ได้ทั้งที่มึงมีอิสระในการควบคุม มีอิสระในการตัดสินใจในการเลือก choice การขยับแต่ว่าไม่ได้มีอิสระในการเลือกทุกสิ่งทุกอย่างในการปฏิบัติ อย่างนี้ไหมก็คือมึงสามารถเลือกที่จะพยายามบินได้ แต่จะบินได้หรือเปล่า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของมึงขึ้นอยู่กับฟิสิกส์ถูกอันนี้กูมองอย่างนั้นได้ไหมอย่างนี้เถียงได้ไหมกูก็คิดแบบนั้นตอนที่คุยกับพี่ศิลป์เรื่องนี้กูคิดแบบนั้นคนที่เถียงกับพี่ศิลป์คือมึงเนี่ยเหรอไม่ใช่จริงๆเขาเคยมีการพูดคุยเรื่องนี้กับเพื่อนมาก่อนแล้วเขาก็มานั่งคุยกับกูคือกูกับพี่ศิลป์เนี่ยจะชอบคุยกันอะไรกันแบบนี้แหละแล้วกูมานั่งคิดมันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรก็คุยกันคือกูคิดว่าฟรีวิลมันไม่ได้หมายถึงผลลัพธ์อย่างเดียวแต่ฟรีวิลหมายถึงความอิสระในการที่มึงจะตัดสินใจใช่ส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงไม่เกี่ยวกับมึงใช่คือเหมือนกับว่ากูหยิบไฟแช็กนี่ขึ้นมาเนี่ยกูตัดสินใจหยิบไฟแช็กขึ้นมาเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีข้อมูลในอดีตที่ผลักดันมาเพราะว่ากูแค่อยากหยิบขึ้นมาก็ได้นั่นหมายความว่าชีวิตของเรามันเหมือนกับว่าถ้าเอาครับศัพท์ภาษาก่อนก็คือชีวิตคุณไม่ได้ถูกฟ้าลิขิตเราเป็นคนลิขิตชีวิตตัวคุณเองอะไรประมาณนี้อันนี้ก็พูดแบบคำพูดก่อนนะว่าทุกอย่างมันถูกลิขิตมาตามกลศาสตร์แล้วทุกอย่างมันมีเหตุมีผลมาแล้วว่าทำไมเราถึงเลือกมานั่งอยู่ตรงนี้หรือเราสามารถตัดสินใจเลือกได้อย่างเช่นการที่ผมจะบอกสมมติว่าผมไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยผมยืนขึ้นแล้วผมถงเกงลงโชว์จูเลยอย่างเงี้ยมูฟเนี่ยเป็นฟรีวิวไหมหรือเราก็ยังถูกผลักดันมาให้ว่าเนี่ยด้วยประสบการณ์และการสั่งสมชีวิตมาเนี่ยมันทำให้มันมาถึงจุดหนึ่งที่มาถึงจุดนี้แหละว่ากูต้องถกกางเกงไอ้เหี้ยผู้ชายชื่อบิ๊กเนี่ยแสดงหนอนออกมาให้ดูในไลน์ EP ที่9เนี่ยแม่งจะโชว์หนอนออกมาหรือมันเป็นการตัดสินใจ based on nothing เลยอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวตัดสินแล้วผมคิดว่าความที่เรามี conscious หรือมีสติปัญญาถ้าเรามองไปถึงในมุมกูนะถ้าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีสติปัญญาเราอาจจะไม่มี free will ทุกอย่างทำอาจจะยัง based on instinct สัญชาตญาณนะใช่แต่พอมันมีสติปัญญาที่มันสามารถเลือกอะไรก็ได้สมมติว่าเนี่ยนั่งอยู่กูสามารถเลือกว่ากูจะหยิบกรรไกรมาตัดจูตัวเองเลยปึ๊ชแล้วก็นั่งคุยกับมึงต่อมันไม่จำเป็นจะต้องมีข้อมูลอะไรมาเลยมันออปชันในการทำมันไม่ต้องมีเหตุผลเลยก็เป็นได้อันนี้กูก็เลยมองแบบนั้นแต่ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะเพียงแต่ว่าพอเราฟังคนที่อยู่ determinism debate กับ free will แล้วเนี่ยผมว่าเอนไปทาง free will ซึ่งถ้าสรุปรวมๆนะตั้งแต่เอเลี่ยนมาเดินทางอนาคตเดินทางอดีต parallel universe multiverse จนถึงเหตุวิสัยและเจตจำนงเสรีเราอยู่ทีมเดียวกันหมดเลยนะพี่บวงคล้ายๆกันถ้าส่วนใหญ่เลยไหมคือไม่ใช่ว่าเราถูกหรือผิดทางคล้ายๆกันเราไม่ได้พูดว่าเราถูกหรือผิดนะแต่ว่าตรรกะเรามันมาทางนี้ว่ะผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผมค่อนข้างมองมาคล้ายๆพี่บวงนะไอ้คำถามไม่ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าคำตอบน่าจะทำให้คนที่ถามพึงพอใจได้นะครับผมก็นี่คือมีคนถามมาใช่ไหมใช่มีคนถามมาแล้วผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะมานั่งคุยกันแล้วก็อัปเดตกันนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าใครจะให้ผมสรุปจบเลยก็คือว่าถ้ามนุษยชาติจะ explore ความรู้ไปได้คุณต้องมีการตั้งคำถามแล้วมนุษย์เราจะหยุดตั้งคำถามถ้าคุณเชื่ออะไรบางอย่างสำหรับผมแล้วการเชื่ออะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับการหาความรู้ใหม่ๆอาทิเช่นนักวิทยาศาสตร์เขาคงไม่ต้องมานั่งเถียงหรือหาข้อเท็จจริงกันว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเซลล์แรกเกิดบนโลกมาเนี่ยมันควรจะมาจากอะไรปฏิกิริยาเคมีหรือมาจากนอกโลกเราจะอดเถียงกันถ้าทุกคนเชื่อเหมือนกันว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์จบเลยเราก็ไม่ต้องมาหาความรู้กันต่อผมคิดว่าสิ่งที่ดีคือการตั้งคำถามก่อนที่จะเราไม่จำเป็นจะต้องเชื่ออะไรแต่ตั้งคำถามไปเรื่อยๆยังได้เลย